เรื่องคราวนี้เรื่องของการวิเคราะห์รูปร่างโมเลกุลนะครับเราก็พอรู้พอสังเกตแล้วนะครับคราวนี้ถัดไปนะครับเนื้อหามันค่อนข้างเยอะนะเรื่องของสารประกอบโคเวเลนต์อีกหัวข้อหนึ่งที่มักจะออกข้อสอบแล้วก็มันต้องวิเคราะห์กันนะครับก็คือเรื่องของการวิเคราะห์ว่าโมเลกุลนั้นมีขั้วหรือไม่การที่จะวิเคราะห์ว่าโมเลกุลนั้นมีขั้วหรือไม่เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์แล้วว่าอะตอมกลางมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่โมเลกุลนั้นจะมีขั้วทันทีเลยโอเคไหมครับ ใช่โมเลกุลนั้นจะมีขั้วทันทีถ้าเกิดว่าอะตอมกลางมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่เช่นน้ำเนี่ยเห็นไหมครูเคยย้ำเสมอว่าน้ำเป็นโมเลกุลมีขั้วไหมมีขั้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอสารที่จะละลายน้ำก็ต้องเป็นสารที่มีขั้วเหมือนกันคราวนี้ไอคำว่าที่มีขั้วเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนนะครับสูตรโมเลกุลของน้ำแล้วเราวิเคราะห์รูปร่างโมเลกุลจะสังเกตว่ามันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่2คู่เพราะฉะนั้นถ้ามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่ที่อะตอมกลางจะเป็นโมเลกุลที่มีขั้วทันทีโอเคไหมครับมีขั้วทันทีนะครับแต่ถ้า เราวิเคราะห์แล้วนะครับว่าอย่างตัวนี้ตัวนี้เป็นโมเลกุลมีขั้วไหม pH3 เนี่ยวิเคราะห์แล้วใช่ไหมว่าเป็น AB3E ใช่ไหมครับมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่1คู่แสดงว่าตัวนี้เป็นโมเลกุลที่มีขั้วโอเคไหมครับเนาะอย่างตรงนี้มีรูปร่างเป็นโมเลกุลเป็นอะไรครับ A B อะไรนะ AB4 ใช่ไหม A คืออะตอมกลางก็คือคาร์บอนใช่ไหมครับถูกไหมอะตอมข้างคือไฮโดรเจน3ตัวคลอรีน1ตัวมันก็เป็น AB4 อันนี้คือทรงสีหน้าใช่ไหมครับใช่ไหมเป็น AB4 ใช่ไหมครับอีกตัวหนึ่ง CCl4 ตัวนี้ก็คือเป็น AB4 ใช่ไหมถูกไหมครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้เป็นทรงสีหน้าเหมือนกันแต่ถามว่า2ตัวนี้เป็นโมเลกุลมีขั้วกับไม่มีขั้วเนี่ยแตกต่างกันนะครับเพราะอะไรวิธีดูถ้าเกิดว่าอะตอมข้างเป็นอะตอมเดียวกันทั้งหมดอย่างตัวนี้เป็น Cl เหมือนกันทั้งหมดทั้ง4ตัวใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วโอเคไหมนะครับตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์กันเนี่ย2ตัวเนี่ยวิเคราะห์กันแล้วว่าอะตอมกลางไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเราอย่าเพิ่งไปฟันธงเลยนะว่าทั้ง2นี้ตัวนี้เป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วอย่าเพิ่งฟันธงนะครับเพราะเราต้องมาดูอะตอมข้างก่อนถ้าอะตอมข้างเหมือนกันโอเคไม่มีขั้วแต่ถ้าอะตอมข้างอย่างเงี้ยใช่ไหมครับมันต่างกันแสดงว่าเป็นโมเลกุลที่มีขั้วโอเคไหมครับพอมองออกหรือยังเพราะฉะนั้นวิธีวิเคราะห์การวิเคราะห์ให้ดูอะตอมกลางก่อนใช่ไหมครับถ้าอะตอมกลางมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่ฟันธงได้เลยไหมว่ามีขั้วฟันธงได้เลยฟันธงได้เลยนะครับถ้าอะตอมกลางมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่ฟันธงได้เลยว่ามีขั้วแต่ถ้าเกิดว่าอะตอมกลางนะครับไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่เราต้องแยกมาคิดละว่าอะตอมข้างเหมือนกันหรือเปล่าถ้าอะตอมข้างเหมือนกันไม่มีขั้วแต่ถ้าอะตอมข้างต่างกันมีขั้วโอเคไหมครับแยกให้ออกนะครับแยกให้ออกคราวนี้ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับอย่างตรงนี้ถือว่าเป็นโมเลกุลมีขั้วไหมมีขั้วไหมรู้ได้ไงว่ามีไม่มีอะตอมกลางไม่มีอะตอมข้างใช่ไหมตัวนี้ไม่มีอะตอมกลางไม่มีอะตอมข้างแต่2ตัวนี้มันเหมือนกันไหมเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่มีขั้วครูจะอธิบายอย่างนี้นะครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเวเลนต์อิเล็กตรอนนะครับที่เกิดจาก
ที่มาทำพันธะโคเวเลนต์เนี่ยนะครับ มันเกิดจากธาตุชนิดเดียวกันใช่ไหมครับ ถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้คู่อิเล็กตรอนเนี่ยอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะตัวนี้มันจะอยู่กึ่งกลางพอดี มันไม่เอ็นซ้ายไม่เอ็นขวานะครับ มันจะอยู่กึ่งกลางพอดี แต่ถ้าเกิดว่าตัวนี้ครับมาดูตัวนี้นะ HCl นะครับก็คือมีอะตอมของ H มีอะตอมของ Cl โอเคไหมครับคราวนี้ตัวนี้คือพันธะที่เกิดจากเวเลนต์ตอนของไฮโดรเจนและเวเลนต์ตอนของคลอรีนแต่ว่า เวเลนต์ตอนที่เกิดจากทั้งสองตัวเนี่ยมันเป็นธาตุคนละตัวกันใช่ไหม ธาตุแต่ละธาตุเนี่ยจะมีค่าอิเล็กโทรเนกาติวิตี้ต่างกันค่า En เนี่ยนะครับค่า En นี่คือค่าความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนค่าความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนคราวนี้ค่าความสามารถในการดึงดูดอิเล็กตรอนของธาตุแต่ละชนิดเนี่ยมันต่างกันนะครับอย่างเช่นค่า En ของไฮโดรเจนเนี่ย จะมีค่าเท่ากับครูประมาณนะครูจำไม่ได้น่าจะประมาณสัก 2.2 นะครับส่วนคลอรีนนะครับมีค่า En ครูประมาณนะน่าจะ3.14 ประมาณเนี้ยนะครับครูไม่แน่ใจตัวเลขที่แน่นอนเพราะฉะนั้นไอ้2ตัวนี้ดึงดูดอิเล็กตรอนเท่ากันไหมใครมีแรงดึงมากกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คู่อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งไหนล่ะครับก็คืออยู่ใกล้กับคลอรีนมันอยู่ตรงนี้ไม่อยู่ตรงกลางโอเคไหมเพราะฉะนั้นไอ้คู่อิเล็กตรอนเนี่ยอิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบเพราะฉะนั้นสภาพขั้วต่างกันละตรงนี้จะมีสภาพขั้วเป็นลบตรงนี้ก็จะมีสภาพขั้วตรงข้างก็คือเป็นบวกเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้คือเป็นพันธะที่มีขั้วเขาเรียกว่าเป็นพันธะที่มีขั้วเพราะว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะไม่ได้อยู่ตรงกลางไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพันธะที่มีขั้วโอเคไหมครับส่วนตรงนี้เมื่อกี้ที่เราบอกออกซิเจนในเมื่อ2ตัวนี้2ข้างเนี่ยมันเป็นออกซิเจนเหมือนกันแสดงว่าอิเล็กตรอนคู่ร่วมพันธะอยู่ตรงกลางไหมครับอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นหักล้างกันพอดีใช่ไหมจึงเป็นพันธะที่ไม่มีขั้วแล้วก็จะเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วด้วยโอเคไหมครับเนาะแต่คราวนี้อย่างไอตัวนี้นะครับ Cl4 เมื่อกี้เราวิเคราะห์แล้วไอตัวนี้เป็นโมเลกุลมีขั้วหรือไม่มีขั้วเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วเพราะ1คือคาร์บอนอะตอมกลางเนี่ยไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลืออยู่อันที่2ก็คืออะตอมข้างเหมือนกันโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นไอตัวนี้ถือว่าเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วอันนี้คืออันที่1อันที่2ครูถามว่าเป็นพันธะมีขั้วไหมมีขั้วใช่ไหมเพราะว่าเราสังเกตว่าไอ้ตัวนี้คือคาร์บอนใช่ไหมอันนี้คือคลอรีนเพราะฉะนั้นแต่ละพันธะเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เปรียบเทียบกับคาร์บอนใช่ไหมมันต่างกันนี่ใช่ไหมเพราะค่า En ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นพันธะทั้ง4เส้นเนี่ยถือว่าเป็นไงครับเป็นพันธะมีขั้วโอเคไหมเป็นพันธะมีขั้วแต่เนื่องจากว่าไอ้ตรงนี้เป็นลบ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 เนื่องจากว่าเกิดความสมดุลเพราะฉะนั้นมันหักล้างกันหมดไงโดยรวมแล้วมันจึงเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วโอเคไหมครับพอนึกออกนะเข้าใจนะเข้าใจยายเข้าใจไหมยายเกือบเข้าใจ เกือบเข้าใจนะอย่างไอ้ตัวนี้นะครับครูยกตัวอย่างนะจุกนี่คือเป็นส่วนที่อิเล็กตรอนเนี่ยเข้าไปหาใกล้กับตัวนั้นสมมติว่าไอ้ตัวนี้คือธาตุ A ตัวนี้คือธาตุ B นะครับ
ไอ้จุกเนี่ยด้านจุกเนี่ยคือเป็นด้านที่มีแรงดึงนะครับเพราะฉะนั้นไอ้อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเข้าใกล้หาจุกเพราะฉะนั้นไอ้ด้านจุกเนี่ยจะมีสภาพขั้วเป็นลบไอ้ตรงนี้ก็จะมีสภาพขั้วเป็นบวกเพราะฉะนั้นไอ้พันธะตัวนี้ถือเป็นพันธะมีขั้วไหมมีขั้วไหมมีขั้วไหมมีขั้วเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ตรงกลางนี่ใช่ไหมโอเคไหมไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับแต่คราวนี้ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันไอ้ตรงนี้ก็ด้านจุกสมมติว่าไอ้ปลายเนี่ยเป็นธาตุเดียวกันนะไอ้ตรงนี้ B ตรงนี้ B ตรงนี้เป็น A เพราะฉะนั้นไอ้สองด้านเนี่ยคืออิเล็กตรอนก็ไปอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมใกล้จุกอิเล็กตรอนก็ไปอยู่ฝั่งนี้ใกล้จุกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพันธะสองพันธะเนี่ยเป็นพันธะที่มีขั้วไม่มีขั้วพันธะแต่ละพันธะเนี่ยแต่ละพันธะเป็นพันธะที่มีขั้วแต่โมเลกุลไม่มีขั้วเพราะมีแรงดึงเท่ากันมันก็เลยหักล้างกันหมดโอเคไหมครับนะขอเข้าใจนะต้องแยกแยะให้ออกนะครับ